มาลูกพุ้ยแบบนี้เนี่ยมาลูกพุ้ยมาแล้วผงพุ้ยลูกมาแล้วมาลูกพุ้ยมาพุ้ยมามานี้มาลูกชื่อลิงค่ะชื่อเล่นชื่อผงพุ้ยค่ะมามีรับมาเลี้ยงจุ๊บเห็นไหมนะนี่กินนมไป2 ml แล้วค่ะมากินอีกหลอดไหมลูกมาพุ้ยมาพุ้ยมากินนมซะลูกไม่รีบนะหมามีไม่รีบกินรีบแล้วมันเลอะหน้า3 หลอด3 ml คุณหมอบอกปกติ3 เดือนก็จะกินประมาณ2 ml นี่ผงพุ้ย2 เดือนกินไปแล้ว3 ml แล้วลูกเยอะมากเลยเนี่ย3 ml นี่เป็น10 ดอปเปอร์เลยเนี่ยฮะลูกปล่อยมันเมื่อยถ้าผงพุ้ยไม่ต้องรีบกินมันละค่อยๆมันไม่รีบชื่อจริงชื่อไอรินแต่มันมีรีบผงพุ้ยนะไอรินลูกโอ้ยมันมีเมื่อยมันมีเก่งตัวเนี่ยที่นอนมันนิ่มเกินเมื่อยจุงเมื่อยจุง3 หลอดเต็ม3 หลอดเต็ม3 ml ไม่6เลยสักหยดเดียวเฮ้ยพุ้ยลูกไหนดูสิหน้ายังอ้วนเท่าเดิมหรือเปล่าว่าไอ้เลอะปากนิดหน่อยแต่มันมีดูหน่อยหน้าอ้วนเท่าเดิมไหมนี่ให้มามีเก่าดูหน่อยลูกไหนดูสิพุงสิเขาเป็นห่วงหนูลูกไหนดูฮึบนี่ผงพุ้ยตอนนี้แยกกรงก่อนนะคะเพราะว่าพี่ไม่สบายพี่เพิ่งจะไม่สบายคุณหมอบอกให้แยกกรงถ้าไปอยู่กับพี่แล้วก็ติดกันงอมแงมแน่นอนมาพุ้ยมาลูกมามีป้อนให้โอ้ยกลัวพุ้ยตกเหรอลูกพุ้ยเกาะไว้ลูกเกาะไว้ เกาะไว้ลูกพุ้ยมาเกาะไว้มาวายกินอีกแล้วเหรอเอาอย่างนี้ลูกวายไม่เอาแล้วมาเสิร์ฟลองเลยลองอุ้ยก็ดูไขว่คว้านะแต่ว่าวายโอ้ไม่กินละจบค่ะปกติก็จะกินอยู่2 หลอด2 ml นี่ก็กินเข้าไปตั้ง3 ml แล้วมื้อเช้าของพุ้ยคือ6 โมงเช้าค่ะมามีพาอึลูกมามีพาอึก่อนนะมามีจับหางไว้ให้จะได้ไม่หนาวลูกว่ายก่อนพุ้ยตั้งหลักก่อนไปให้พุ้ยตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนลูกตั้งหลักก่อนนะข้าวเช้า6 โมงค่ะข้าวเช้า6 โมงค่ะ6 โมงเช้าเป็นข้าวเช้าค่ะให้ลูกพุ้ยมาตั้งหลักก่อนมามีให้พุ้ยตั้งหลักก่อนแล้วเดี๋ยวมามีไปฉีดน้ำให้มาพุ้ยลูก
มาพุยลูกมามีผ้ากระตุ้นฉี่ให้มาน้องพุยจะให้ดูนะคะว่าสุขภาพดีไหมชี้ไปแล้วตอนออกจากกรงมาลูกมาชี้ลูกเดี๋ยวต้องให้ดาดาทำดาดาเขานอนอยู่ลูกชี้แม่ลูกพุยคือพุยเขาจะไม่ค่อยเท่าไหร่เหมือนเขาเอาพลังงานไปเสริมสร้างร่างกายให้เติบโตหมดพุยเขาจะไม่ค่อยค่ะเดี๋ยวให้ดาดามาพาแล้วกันลูกอุ้ยแกร็บมาแล้วมันมีไปเอาแกร็บก่อนเดี๋ยวมันมีทำแล้วกันบ๊ายบายค่ะ